ทำซอสโกโก้ไว้ทาขนมปังหรือว่าจะไปตกแต่งเค้กหรือว่าทำไส้ขนมก็ได้เหมือนกันค่ะไปลงมือทำกันเลยทำไม่ยากน้ำตาลทราย5ช้อนโต๊ะความหวานปรับได้ตามชอบตามด้วยผงโกโก้4ช้อนโต๊ะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนค่ะส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่นมจืดลงไป400 ml ค่ะแบ่งใส่เป็น3รอบนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่แป้งข้าวโพดลงไป3ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันส่วนผสมเข้ากันแล้วใส่น้ำเปล่าลงไป100 ml คนให้เข้ากันนำมากรองซ้ำบนกระทะอีก1รอบนะคะนำขึ้นตั้งเตาได้เลยใช้ไฟอ่อนค่อนไปกลางค่ะใช้เวลากวนไม่นานได้ความข้นหนืดประมาณนี้แล้วใส่เนยเค็มลงไป30กรัมค่ะแล้วก็กวนไปทิศทางเดียวกันค่ะให้เร็วหน่อยนะคะเนื้อของเขาจะได้เนียนๆค่ะถ้าซอสโกโก้มีความข้นหนืดมากเกินไปอยากให้เร็วกว่านี้นะคะให้เติมนมลงไปได้เลยนะแล้วก็กวนให้เข้ากันค่ะเขาก็จะกลับมาเหลวตามความต้องการแล้วนะคะแล้วก็พักไว้ให้เย็นหาอะไรมาคลุมไว้นำเข้าตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะถ้าใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้นะ